ทำทาดดำทำทาดดำทำทาดดำทาดดำทาดำทาดำเฮ้ทำทาดดำทุทำทาดดำทุคุณต้องเป็นหน่วยกล้าตายในการชิมว่ามันเป็นยังไงอ่ะลองดูให้ไข่แดงแตกทำเหมือนว่าเราจะเอาไปทำไข่เจียวนั่นแหละแค่นี้ปะคุกกี้สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับครัวง่ายๆทำอะไรก็ง่ายๆซอสก็ไม่ต้องใช้อะไรเยอะนิดเดียวนะฮะได้อาหารอร่อยแล้วนะฮะวันนี้สุกัญญาอุ๊ยเราลืมอะไรนะตรงนู้นแชรบนี่มันคือบรอกโคลีเก่าครับที่แบบตัวดอกมันเนี่ยฮะมีความแบบเน่าแล้วนะฮะแต่ว่าตัวก้านมันอ่ะคือเราก็ปาดเอาไอ้ตัวบรอกโคลีที่เน่าๆออกแล้วก็เหลือเป็นก้านๆแบบนี้นะหลายคนที่ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่าหรือว่าเอามาทำอะไรนะฮะก็ดูเทปนี้ก็ได้นะครับลองดูนะว่าคุณจะเอาไปทำอะไรได้บ้างวันนี้ใช้บรอกโคลีเก่านะครับซึ่งเหลือแต่ก้านแล้วนะครับแล้วก็มีหอมหัวแดงนะครับแล้วก็มีกระเทียมนะครับแล้วก็เราใช้ไข่นะครับโปรตีนไข่บอกไปหลายเทปแล้วฮะสำคัญมากๆจำเป็นต้องกินเพราะว่ายิ่งแก่ต้องยิ่งกินไข่ครับผมบอกเลยแล้วก็ส่วนผสมที่เราจะใช้สำหรับปรุงรสชาติให้หอมอร่อยนะครับก็คือโขลกสามเกลอไปลุยกันเริ่มต้นเลยนะฮะเราก็เอาเนี่ยส่วนที่มันเสียทิ้งไปเสียก่อนแล้วเราก็เอามาหั่นเตรียมไว้สำหรับใส่ลงไปนะลุยตอนนี้เราก็จะเตรียมไอ้เจ้าตัวบรอกโคลีก่อนนะครับเพราะว่าเป็นส่วนที่จำเป็นต้องดูแลเป็นพิเศษฮะเราก็เอามาหั่นผ่ากลางเลยครับปอกเปลือกเขานะครับที่เป็นส่วนสีเขียวๆเอาออกให้หมดเลยครับนี่ก็เรียกง่ายๆว่าเหมือนเรากินเฉพาะแกนในนะครับมันจะแข็งๆหน่อยฮะสังเกตได้ง่ายๆว่าส่วนไหนที่เป็นเปลือกก็คือส่วนสีเขียวที่มันเป็นด้านนอกนี่เอาออกหมดนะครับแต่การหั่นขวางก็ช่วยทำให้เกิดความขมน้อยลงนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ยายเฟียมเคยบอกสุกัญญาไว้ตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กน้อยนะฝึกทำครัวนะครับยายพยายามเบี่ยงเบนให้เป็นผู้หญิงครับเลยสอนทุกอย่างที่เป็นผู้หญิงให้เราแต่ว่า สันดานก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับต่อมานะครับเราก็เตรียมกระเทียมนะครับเอาเปลือกออกนะครับไม่จำเป็นต้องเอาออกหมดก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปกระเทียมนี้เราจะเอาไปเจียวนะครับให้เกิดความหอมนะกระเทียมไทยนะครับจะมีกลิ่นที่เขาเรียกอะไรทรงพลังมากยิ่งกว่ากระเทียมที่เป็นหัวใหญ่ๆนะฮะแล้วก็เปลือกเขาไม่แข็งครับดังนั้นก็ซอยแล้วก็สามารถเอาไปทอดไปอะไรได้เหมือนกันแต่ต้องดูให้ดีนะครับว่าเป็นหัวที่เป็นกลีบที่ตัวเปลือกเขาไม่มีเชื้อราดำๆนะถ้ามีเชื้อราดำๆนะครับอันตรายเพราะว่ามีเชื้อราบางชนิดนะครับสามารถพัฒนาตัวเองให้ทนต่อความร้อนได้ดังนั้นเราก็ต้องระวังกันนิดนึงซอยให้เรียบร้อยครับส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เอาไปทอดนะครับให้หอมเลยยายเฟียมเคยทำต้มจืดให้กินตอนสมัยเด็กๆนะครับซึ่งเป็นต้มจืดที่เราไม่เคยรู้ละตอนเด็กๆว่ามันทำยากทำเย็นแหละแต่ว่ามันอร่อยมากแล้วมันก็ดูแบบดูส่วนผสมของมันไม่เยอะแยะนะฮะปรากฏว่ายายบอกว่าทริคที่จะทำให้แกงจืดหอมขึ้นอยู่กับโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวแล้วต้องเจียวสดนะไปซื้อมาแล้วแบบว่าที่เขาขายเป็นแบบในกล่องนะครับไม่หอมนะเพราะว่ามันจะมีส่วนที่เป็นน้ำมันด้วยนะฮะเอาละซอยไว้สักแค่นี้ส่วนเรื่องของหอมหัวแดงนะครับหอมหัวแดงนี่เดี๋ยวสุกัญญาจะแบ่งนะครับใช้
ประมาณสักสามหัวหรือ4หัวก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้แค่2ก็ได้ส่วนหนึ่งก็คือซอยบางๆนะครับทำเป็นฝอยๆเลยฮะเจียวลงไปพร้อมกับกระเทียมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือใส่ในน้ำซุปนะนี่อันนี้จะเป็นส่วนที่เราจะใส่ลงเจียวลงไปพร้อมกับกระเทียมนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะอีกส่วนหนึ่งนะครับหั่นเป็นแว่นๆบางๆเลยครับใส่ในน้ำซุปนะเหมือนกันนะฮะพืชหัวไปเนี่ยมีดำๆอย่างเงี้ยต้องเอาไปล้างก่อนครับนี่เห็นไหมมีดำๆแบบนี้ล้างก่อนเลยสุกัญญาเฮียล้างก่อนล้างแล้วเรียบร้อยขาวสะอาดหั่นเป็นแว่นบางๆนะครับเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวจากตรงนี้ปุ๊บเราก็จะไปเริ่มคุกกิ้งกันเลยครับไข่นะฮะวิธีเราก็เตาะไข่ใส่ลงไปนะครับระวังด้วยนะเจอไข่เน่าขึ้นมายุ่งเลยเตาะดูข้างนอกก่อนเรียบร้อยเคยทำแล้วฮะเตาะลงไปทิ้งทั้งถ้วยเลยบางทีมันอยู่ในอากาศร้อนมาก่อนนะฮะก่อนที่เราจะมาใส่ตู้เย็นโอเคในไข่เนี้ยนะฮะเราจะใส่ซีอิ๊วขาวปรุงรสหน่อยนึงแล้วเราก็ตีให้มันเข้ากันนะฮะให้ไข่แดงแตกถ้าเหมือนว่าเราจะเอาไปทำไข่เจียวนั่นแหละแค่นี้ปะคุกกิ้งเราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยครับตั้งกระทะนะครับแล้วก็เอาน้ำมันใส่ลงไปแบบเดียวกับที่เราทำการเจียวไข่นั่นแหละครับแต่ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะมากนะครับอันนี้แล้วเราก็เอาไข่นะตีให้เป็นฟองนิดนึงนะครับปูน่ารักฟูไม่ต้องรอน้ำมันร้อนกันละเคยดูในคลิปนะครับเขาบอกว่าเวลาน้ำมันร้อนจัดนะฮะปรากฏว่าไข่จะอมน้ำมันแต่ถ้าเป็นแบบนี้เขาบอกว่าไข่ไม่อมน้ำมันก็ลองดูครับเนี่ยค่อยๆคนนะครับไข่เขาจะค่อยๆสุกนะครับอย่าใช้ไฟแรงมากนะครับเพราะว่ามันจะไหม้พอไหม้แล้วมันจะไม่หอมเลยล่ะทีนี้จะไม่อร่อยนะครับแบบว่าทำของง่ายๆให้ดูยากๆครับผม เดี๋ยวเขาจะหาว่ารายการเราแม่งไม่มีหาเลยกูเอาพริกนี่โอ้โหแจ๋วเนี่ยเขาเริ่มจับเป็นก้อนปุ๊บเราทำให้เขาเป็นชิ้นๆครับชิ้นใหญ่สักหน่อยนึงอย่ารอจนแห้งเกินไปนะครับขั้นตอนนี้สำคัญมากระวังอย่างรุนแรงใส่น้ำลงไปพอใส่น้ำเสร็จแล้วปุ๊บยังไงต่อฮะเราก็จะไปเอาบรอกโคลีมาใส่ครับผมหอมหัวแดงนะครับใส่ลงไปเลยที่เราแยกไว้นะครับบรอกโคลีใส่ลงไปเลยทีนี้ก็รอเดือดครับผมเราอยากซดน้ำเพิ่มนะครับเราก็เอาน้ำใส่ลงไปได้ตามใจเลยครับเริ่มเดือดแล้วนะครับเริ่มเดือดแล้วแต่เป็นความเดือดที่ไม่รุนแรง เป็นความเดือดที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าอยากให้มันค่อยๆสุกละครับเพราะว่าน้ำผักนะเวลาโดนความร้อนนะครับมันจะค่อยๆรีดน้ำหวานๆของมันออกมานะครับเราปรุงรสด้วยโขลก3เกลือนะครับ1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะได้ครับความเข้มข้นเลยได้ความเข้มข้นโอเคใส่น้ำปลาสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อความหอมเหมือนเดิมครับสุกัญญาตัดน้ำตาลนิดหนึ่งเจ้มจนขึ้นมาเลยนะครับเราจะรอจนกระทั่งเดือดปุดแบบเดือดเอาแบบเดือดแบบรุนแรงนะครับเดือดแบบภูเขาไฟระเบิดอะไรอย่างนี้เดือดแบบพุร้อนขอชิมรสหน่อยสิพริกไทยครับโรยเดือดแล้วมันเริ่มเดือดปุดๆแล้ว
เราจะเจียวน้ำมันกับกระเทียมและหอมนะครับนี่ใส่ไปเลยเฮ้ยทำท่าดำชื่อทำท่าดำชื่อคุณต้องเป็นหน่วยกล้าตายในการชิมว่ามันเป็นยังไงอ่ะลองดูร้อนร้อน อร่อยไหม หน่อยนะ กลมกล่อมเดี๋ยวทานข้าวกันด้วยอันนี้นะมื้อเย็น น้ำซุปอ่ะ ใช่ เรียบร้อยไปแล้วนะครับทานมื้อเย็นกันอย่างสบายอกสบายใจแล้วก็วัตถุดิบหาง่ายครับไม่จำเป็นต้องมีเนื้อสัตว์ที่มันแบบย่อยยากๆยำมื้อเย็นค่ำๆนะครับก็ใช้เป็นโปรตีนที่ได้จากไข่แบบนี้ครับเป็นเหมือนไข่น้ำนะแต่ว่ามันก็ได้ประโยชน์มากๆแล้วก็บอกเลยว่าใส่โขลก3 เกลอนะฮะทุกเมนูเอาอยู่เสมอครับผมวันนี้อยากจะให้ชมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราที่อยู่ในเขาเรียกอะไรนะอยู่ในผักต่างๆนะครับว่ามันจะส่งผลยังไงกับตัวเราแล้วก็มันเกิดขึ้นมาอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูข้อมูลกันทีข้างใต้พร้อมกับลิงก์สั่งซื้อสินค้านะครับบอกเลยว่าจำเป็นที่จะต้องสนับสนุนคนไทยด้วยกันเสียแล้วเพราะว่ายุคสมัยนี้อะไรก็ยากเย็นไปหมดเลยนะครับฝากน้องพรเอาไว้ด้วยสำหรับทุกๆครัวเรือนครับขอบคุณมากที่ติดตามชมทุกคลิปแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แม้จะเป็นคลิปที่มันไม่ได้ทันสมัยมากมายนะฮะแต่ว่าอย่างว่าเมื่อคุณไม่รู้จะทำอะไรทานลองแวบเข้ามาดูขอบคุณมากขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ